ฮัลโหลสมศรีเหรอจ๊ะนี่ป้อมเองว่างมากินส้มตำกันไหมฮัลโหลสมใจวันนี้ว่างมากินส้มตำกันไหมจ๊ะจ้าสมสุขวันนี้มากินส้มตำกันป่ะดีเดี๋ยวเจอกันจ้าวันนี้ป้าป้อมชวนเพื่อนๆมากินส้มตำที่คอนโดของป้าป้อมแต่จะทำให้แปลกใจเพราะว่าไม่ใช่ส้มตำที่เห็นกันทั่วไปครัวชั้นสูงวันนี้เราจะทำข้าวมันส้มตำการอยู่ที่สูงไม่ใช่เรื่องง่ายเพราะยิ่งอยู่คอนโดสูงก็ยิ่งห่างไกลจากอาหารสวัสดีค่ะนี่ป้าป้อมนะคะไม่ใช่เชฟป้อมจะมาทำให้เห็นว่าครัวเล็กๆในคอนโดก็ทำอาหารดีๆได้ใช้งบไม่สูงและทำให้ชีวิตบนที่สูงขึ้นได้อีกขึ้นไปค่ะขึ้นไปครัวชั้นสูงกัน High Zone Kitchenเราเริ่มต้นจากการต้มพริกชี้ฟ้าแห้งค่ะตั้งน้ำให้เดือดนะคะเด็ดก้านพริกชี้ฟ้าแห้งออกเมื่อน้ำเดือดแล้วนะคะใส่พริกชี้ฟ้าแห้งลงไปต้มทั้งเม็ดเลยค่ะก็เช่นเดิมถ้าใครไม่ต้องการเผ็ดก็ให้กรีดเนื้อพริกชี้ฟ้าและเอาเม็ดและไส้ข้างในออกทิ้งค่ะนี่ค่ะพริกชี้ฟ้าแห้งของป้าสุกนิ่มแล้วเราก็เอาขึ้นมาพักค่ะต่อไปนะคะเราจะทำน้ำปรุงรสของส้มตำไทยโบราณของเราค่ะสำหรับน้ำส้มตำของเราในวันนี้ง่ายมากๆเลยค่ะป้าจะเริ่มจากน้ำตาลปี๊บนะคะจำง่ายๆนะคะป้าใส่น้ำตาลลงไป3 ช้อนโต๊ะจากนั้นน้ำมะขามเปียกใช้แบบสำเร็จรูปนี้เลยค่ะ2 ช้อนโต๊ะและสุดท้ายน้ำปลาไงคะป้าใส่น้ำปลาลงไป3 ช้อนง่ายๆแค่นี้เองเห็นไหมคะเสร็จแล้วเราก็นำขึ้นตั้งไฟค่ะป้าตั้งบนไฟแรงนะคะเพื่อให้น้ำตาลละลายแล้วพอเริ่มเดือดก็ใช้ได้แล้วยากไหมคะไม่เลยส้มตำในวันนี้นะคะจะต่างจากส้มตำที่เห็นกันโดยทั่วไปเพราะว่าป้าจะตำแค่พริกชี้ฟ้าแห้งกับกระเทียมเท่านั้นเองค่ะหมั่นคนนะคะเพราะว่าเวลามันร้อนเดี๋ยวน้ำตาลมันจะติดก้นหม้อตอนนี้นะคะเริ่มเดือดแล้วป้าขอลดลงมาเป็นไฟอ่อนสัก3 นาทีเพราะป้าต้องการความเข้มข้นของเขาค่ะแค่นี้เองค่ะน้ำส้มตำของเราเสร็จแล้วปิดไฟและวางพักทิ้งไว้ให้เย็นค่ะก่อนที่เราจะไปเตรียมมะละกอเพื่อทำส้มตำเราจะทำของที่กินเวลาอีกอย่างหนึ่งนั่นคือข้าวมันวันนี้ป้าขอเลยนะคะขอให้ใช้ถ้วยตวงค่ะเพราะว่าการหุงข้าวมันของป้าในวันนี้มันเปรียบเสมือนการหุงข้าวไม่เช็ดน้ำนั่นคือปริมาณน้ำกับข้าวต้องพอดีกันค่ะดังนั้นเรามาเริ่มกันเลยนะคะวันนี้นะคะป้าชวนเพื่อนมา2-3 คนดังนั้นป้าก็จะทำส่วนเล็กๆไม่มากนักเอาให้แค่พอกินกันข้าวเสร็จ3/4 ถ้วยนะคะนั่นก็คือถ้าใครมีถ้วยเล็กๆที่ติดมากับหม้อหุงข้าวใบเล็กเนี่ยเอามาใช้เลยค่ะเท่ากับ1 ถ้วยนี้กับอีกครึ่งหนึ่งก่อนจะนำข้าวมาใช้อย่าลืมต้องทำอะไรก่อนคะซาวข้าวค่ะซาวข้าวเสร็จเราใส่กระชอนให้เสด็จน้ำนะคะจากนั้นป้าจะปรุงน้ำกะทิแล้วค่ะเราจะใช้น้ำกะทิ
1 ถ้วยครึ่งหรือ 375 ซีซีค่ะ ปกติแล้วป้าใช้น้ำตาลทรายป้าว่าดีซะอีกนะจะได้ไม่ต้องรอน้ำตาลละลายหรือเป็นห่วงว่าเกล็ดน้ำตาลจะมาเกาะข้าวของป้าวันนี้นะคะป้าป้อมได้น้ำเชื่อมปรุงรสมิตรผลมาผลิตจากอ้อยธรรมชาติ 100% เนื้อก็เนียนใสละลายง่ายไม่เป็นเกล็ดน้ำตาลประหยัดเวลาและก็ชั่งตวงได้ง่ายๆด้วยค่ะป้าใส่ลงไป2 ช้อนโต๊ะค่ะเกลือ1 ช้อนชาเชื่อไหมว่าเราเตรียมแค่ข้าวสารและปรุงรสกะทิหุงข้าวได้แล้วค่ะข้าวมันที่รสชาติดีเป็นส่วนสำคัญที่ทำให้ข้าวมันส้มตำของเราอร่อยนะคะดังนั้นการใช้น้ำเชื่อมปรุงรสมิตรผลนอกจากนวลเนียนกว่าน้ำตาลทรายแล้วยังทำให้รสชาติอาหารของเรากลมกล่อมไม่หวานเป็นจุดๆให้รำคาญใจค่ะป้าจะใช้วิธีง่ายๆด้วยนั่นคือหุงด้วยหม้อไฟฟ้าค่ะจากนั้นเราก็ใส่กะทิที่เราผสมไว้ลงไปค่ะนี่ล่ะค่ะแค่นี้เองเราคนให้เข้ากันและป้าป้อมใส่ใบเตยที่เด็ดไว้ลงไปด้วยป้าป้อมปิดฝาและกดสวิตช์ปล่อยเข้าหุงไปฮัลโหลโอ้ยอยู่บนทางด่วนแล้วเหรอดีจะได้เตรียมอาหารไว้ให้พร้อมมาถึงปุ๊บได้กินปั๊บเลยจ้าเดี๋ยวเจอกันจ้าสวัสดีจ้าจริงๆนะป้าป้อมก็ทำน้ำส้มตำเสร็จแล้วป้าป้อมก็ลงมือหุงข้าวแล้วเหลืออย่างเดียวค่ะเราต้องเริ่มสับมะละกอแล้ววันนี้ป้าป้อมขอใส่ถุงมือข้างหนึ่งเพราะว่านิ้วของป้าป้อมเจ็บเราเริ่มต้นจากการปอกเปลือกมะละกอก่อนค่ะในเมื่อวันนี้นะคะเราจะทำส้มตำแบบโบราณป้าก็จะสับมะละกอด้วยวิธีดั้งเดิมค่ะเราจะไม่ใช้ที่ขูดมะละกอแบบที่เขาใช้กันในปัจจุบันนะคะเริ่มต้นเราต้องสับให้เนื้อมะละกอเป็นทางยาวแบบถี่ๆก่อนค่ะวิธีนี้นะคะเป็นวิธีดั้งเดิมและเราสามารถบังคับเส้นของมะละกอให้เป็นเส้นเล็กๆบางๆซึ่งมันน่ากินกว่าการขูดด้วยเครื่องแล้วกลายเป็นเส้นเสมอกันไปหมดมันจะได้ลักษณะเส้นธรรมชาติของมะละกอค่ะเห็นไหมคะเราจะได้เส้นเล็กบางตามที่เราต้องการเอาละค่ะเราจะมาตำพริกชี้ฟ้าแห้งที่เราต้มไว้เมื่อกี้นี้กับกระเทียมและก็สูตรเดิมที่ป้าป้อมบอกว่าถ้าจะตำก็ขอให้ตำของที่ละเอียดยากกว่าซะก่อนนะคะนั่นก็คือพริกชี้ฟ้าแห้งค่ะอยู่คอนโดระวังนะหาอะไรลองด้วยเดี๋ยวเพื่อนบ้านจะโวยวายว่าเราตำอะไรเสียงดังไม่มีใครมาเคาะประตูใช่ไหมโอเคงั้นตำต่อค่ะป้าป้อมได้ละเอียดตามที่ต้องการแล้วป้าป้อมก็จะใส่กระเทียมวันนี้ป้าป้อมเลือกใช้กระเทียมจีนไม่ใช่อะไรหรอกค่ะกระเทียมไทยมันหมดตู้น่ะก็เลยอยากจะลองใช้กระเทียมจีนให้รู้ว่าก็ใช้ได้เหมือนกันนะคะเพียงแต่ว่ากลิ่นอาจจะไม่ฉุนเท่ากระเทียมไทยวันนี้ในส่วนของพริกชี้ฟ้าแห้ง3 เม็ดป้าป้อมใช้กระเทียมจีนประมาณ4 กลีบใหญ่ค่ะ
4 กลีบใหญ่นะคะป้าป้อมได้พริกชี้ฟ้าตำกับกระเทียมเรียบร้อยแล้วนี่ค่ะป้าป้อมได้ความละเอียดเบาๆอย่างที่ป้าป้อมต้องการแล้วแต่คนโบราณนะคะเขาไม่ทิ้งของเหลือกันค่ะซึ่งป้าป้อมก็เรียนแบบมาเต็มๆเลยจนกลายเป็นสไตล์ส่วนตัวนั่นคือเอามะละกอลงไปเช็ดครกที่เราตำพริกไว้เมื่อกี้ไงคะเห็นไหมคะเราได้มะละกอสีออกส้มแล้วเพื่อนๆของป้าป้อมก็ใกล้มาถึงแล้วป้าป้อมว่าข้าวมันของป้าป้อมก็ใกล้สุกเหมือนกันค่ะดังนั้นป้าป้อมว่าเรามาคลุกส้มตำกันเลยนะคะเราใส่พริกลงไปคลุกกับมะละกอก่อนค่ะเอาละค่ะเห็นไหมคะมะละกอของป้าป้อมเริ่มสีสวยแล้วใช่ไหมคะในตอนนี้นะคะเราดูเลยว่าสีมันสวยพอหรือถ้าเราอยากได้เผ็ดอีกเราก็ใส่พริกที่ตำลงไปได้หมดเลยค่ะจากนั้นนะคะป้าป้อมก็จะเอาน้ำส้มตำที่เราเคี่ยวและทิ้งไว้จนเย็นใส่ลงไปโอ้ข้าวป้าป้อมสุกแล้วแต่อย่าเพิ่งรีบกินนะคะรอระอุแป๊บหนึ่งสัก10 นาทีตอนนี้เราก็เตรียมส้มตำได้เลยค่ะอร่อยแม่นเป๊ะเลยค่ะเมื่อได้รสชาติตามที่ต้องการแล้วนะคะเรามาจัดลงจานกันเลยสิ่งแรกที่เราจะต้องใช้โรยหน้านั่นก็คือกุ้งแห้งป่นสังเกตไหมคะว่าส้มตำของเราไม่ได้บีบมะนาวลงไปเลยในสูตรนี้คนโบราณเขาใช้เป็นมะนาวทั้งลูกโดยที่เราจะเอาผิวมันค่ะเพราะว่าคนไทยถือว่าผิวมะนาวมีกลิ่นหอมนะคะจากนั้นป้าก็จะโรยด้วยพริกขี้หนูสวนค่ะเห็นไหมคะง่ายไหมส้มตำแบบโบราณของเราเมื่อกินส้มตำแล้วต้องมีผักสดแกล้มใช่ไหมคะกะหล่ำปลีดิบทั่วฝักยาวดิบใบชะพลูเห็นไหมคะส้มตำผักสดเสร็จเรียบร้อยแล้วข้าวมันของเราเสร็จแล้วมาดูสิเม็ดสวยงามสมใจเลยค่ะไหนชิมสิหวานเค็มมันครบรสเลยค่ะการใช้น้ำเชื่อมหุงข้าวมันของป้าเนี่ยนะก็สะดวกทีเดียวละค่ะเพราะว่าละลายง่ายไม่เป็นเกล็ดน้ำตาลและแน่นอนค่ะได้รสชาติที่กลมกล่อมสำหรับคนที่ชอบกินหวานนะคะป้าป้อมแนะนำให้ใส่น้ำเชื่อมปรุงรสมิตรผลเพิ่มเข้าไปเพราะว่าคลุกก็ง่ายคนนิดเดียวก็เข้ากันแล้วค่ะสะดวกมากและยังไม่ทำให้มะละกอในส้มตำของเราช้ำด้วยค่ะและอีกอย่างหนึ่งที่ขาดไม่ได้นั่นก็คือเนื้อฝอยหรือหมูฝอยเสร็จแล้วค่ะสำหรับข้าวมันส้มตำกับหมูฝอยของป้าป้อมป้าป้อมมั่นใจแล้วว่ามันอร่อยส้มตำก็ชิมแล้วข้าวมันก็ชิมแล้วรับรองเพื่อนของป้าป้อมติดใจแน่ค่ะเก็บครัวเสร็จแล้วก็มากดกระดิ่งกด Subscribe ไว้นะคะเพราะว่าครัวชั้นสูงยังมีอีกหลายเมนูจะได้ไม่พลาดกันค่ะ